ไปทางกีตาร์ไฟฟ้าก็ไม่เชิงโป่งก็ไม่เชิงจริงเรียกได้ว่าแบบดูแล้วมันแปลกตาแต่ว่าสวยสำหรับผมบางวันเล่นพวกเดียวเสร็จแล้วเรามาเล่นวงต่อผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันคือกีตาร์ไฮบริดที่แบบในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ครบเครื่องมากๆใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบทั้งกับวงทั้งกับเล่นคนเดียวเป็นกีตาร์ที่ดูดีนะฮะดูมีความ luxury อยู่นะครับผมก็น่าจะต้องลองเสียงกันแล้วแหละเดี๋ยวให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวว่าเสียงจากภาคเบโซของเขาเป็นยังไงครับได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวมาลองเสียงเป็นออกโอเวอร์ไดดูได้ครับผม